สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Skinwalker Hunt นะครับใน EP ที่2นะครับผมก็นะครับผมก็เราตามที่ตกลงกันไว้นะครับผมเราไปหาสถานที่ใหม่ๆนะครับตรงแถวๆจุดล่างๆนี้ดีกว่านะครับโอ้โหตัว Skinwalker มาว่ะคือตัวนี้มันเป็นโทเทมที่ผมตั้งไว้นะครับผมอยู่ใกล้ๆนี่เองเลยโอ้โหจะเปิดคลิปมามันจะสไปร์มาดัฟฟักเกอร์ไม่ได้นะใจเย็นนะเพื่อนค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะเฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะมันจะมาสไปร์มาดัฟฟักเกอร์ผมว่ะมีกระเป๋าด้วยโอเคได้กระสุนไรเฟิลมานะครับผมมันไปทางนี้ว่ะเสียงแล้วว่ะไอ้เหี้ยเข้ามาทีแม่งหลอดเลยสัตว์ไม่น่านะอย่าไม่ได้จะคิดนะโอเคเราเซฟไปก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยแค่เซฟก็หลอนทีเราไปหาจุดใหม่ๆกันดีกว่านะครับก็ตรงแถวๆนี้แล้วกันนะครับโทเทียมตรงนี้มันเอาขึ้นได้หรือเปล่าวะนี่ครับผมยิงตัวสกินวอล์กเกอร์ไปแบบจังๆอะไรเนี่ยเฮ้ยอ๋อมันสามารถเก็บเลือดให้เราได้ด้วยนะครับผมอ๋อมี200เท่าเดิม what the fucker โอเคเราไปหาสถานที่ใหม่ๆแล้วกันนะครับโอ้โหตัวสกินวอล์กเกอร์อยู่นี่นะเว้ยได้ยินข่าวว่ามันอยากได้กับดักนั่นเหรอนี่มันแพ้กับดักว่ะต้องมีเนื้ออย่างเนื้อ1 อันกันเลยอย่านะเว้ยอย่านะไฟโอเคเราไปหาจุดอื่นกันดีกว่านะครับผมเปิดคลิปมาแม่งก็หลอนไรเฮียจะมาสปรายกูซะงั้นนี่มากระหอนกันเลยที่เราไม่มีเนื้อนะครับผมน่าเสียดายมันอยู่ตรงนี้นะครับเราไปหามันดีกว่าไหมไอ้เหี้ยท้าทายอำนาจมืดแป๊บโอ้ยต้องรีบโดนแล้วบางนี้ โอ้ยตายแล้วอันนั้นอันนั้นอะไรวะแคมป์เก่าเราหรือเปล่าแคมป์เก่าเรานี่วะไหนดูเอาหายว่ะไม่อยู่เว้ยหายไปแล้วโดยเรามาอยู่แถวนี้ก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวขึ้นเนินขึ้นเขาแป๊บขึ้นไปสิลุงพ่อขึ้นไปสวยโอเคเราไปสำรวจแถวด้านล่างกันดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่กูนึกว่างูไอ้ที่กิ่งไม้ยิ่งเหมือนงูอยู่ไม่ใช่สไปร์ตอดพี่ไม่ได้นะน้องเฮ้ยอันนี้นี่ของแท้ไม่ได้แดกหรอกกรับก็ให้ซักกระสุนด้วยป๊าบเรียบร้อยเคยอยู่แถวนี้วะต้องมาแล้วไหมกูถือลูกซองรออะไรกูบอกเลยกูถือลูกซองรอเลยเนี่ยต่อมานี่คือโป้งโอ้ยไม่ได้วะไอ้เหี้ยทางชันเกินไม่หายวะอะไรวะเนี่ยอย่านะจ๊ะอย่ามาใกล้พี่นะจ๊ะไอ้เหี้ยตอนนี้โคตรร้อนเลยเล่นไปคนคิงลุกไปอะทุกคนบอกเลยสวัสดีครับเกมนี้มันไม่เช้าสักทีได้ไงวะเนี่ยมาล่าปีศาจต้องมาล่าคนเดียวเลยเหรอเนี่ยสวัสดีครับผมเอากูมาแถวนี้แล้วเนี่ยเรามาลองวางกับดักดูไปมันชอบมาแถวๆนี้ด้วยแถวโทเทมเนี่ยเฮ้ยมันชอบไปด้านล่างว่ะแต่มันชอบไปด้านล่างวะจะมาหาพี่ละน้องพี่อยู่ด้านบนนะปั๊บ
เฮ้ยทำไมมันไปด้านล่างบ่อยจังวะหายแล้วไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไปปาไปมาหายเนี่ยจริงก็วิ่งมาตายมึงอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรน่าตกใจแต่แม่งวิ่งหนีโคตรเร็วเลยมันโดนจังๆบอกเลยเจ็บนี้อีกนานอยากลองของกินเนื้อแป๊บมันชอบวิ่งมาแบบเซอร์ไพรส์มัตฟักเกอร์เราเนี่ยวางกับดักไว้แป๊บใส่ด้วยโอเควางไว้แถวต้นไม้แล้วมากินนะจ๊ะน้องหนูตัวสกินวอล์กเกอร์อยู่มันจะมาเหยียบกับดักเราไว้ได้ครับผมเราต้องเอ้ยบ้านรถบ้านว่ะเจอรีบไปดีกว่าไอ้เหี้ยมาแบบหลอนๆเฮ้ยเสียงหมาว่ะนั่นไงหมาน่ะเฮ้ยโอ้ยน้องอย่าเพิ่งวิ่งหนีดิโอ้โหให้วิ่งตามกันเหรอเนี่ยเฮ้ยจะไปไหนอะน้องเขาจะไปไหนวันนี้ถือลูกซองไปแล้วกันแม่งไม่ค่อยไว้ใจไอ้วิ่งเร็วซะด้วยรอพี่ด้วยเฮ้ยมันจะไปไหนเนี่ยจะไปไหนของมันเนี่ยโอ้ my god อย่าวิ่งเร็วเลยกูขาแพงหรอกมีงูตอดโดนตอดเลยเนี่ยวิ่งเอ้ยนี่ก็ไป1 นัดนี่ไอ้ที่กลอกโอ้โหเกือบครึ่งหลอดแล้วว่ะทุกคนอีเฮ้ยตกใจมันจะฟักเกอร์เลยมึงอย่าจ้องแจงกูอยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ยมันอยู่แถวนี้เลยเว้ยเฮ้ยมาว่ะนี่ตายไปไหนละไปไหนแล้วเห็นเป็นเงาเห็นเงามาไหมมาอีกไหมมีรอยเท้าว่ะอย่านะเว้ยอย่านะนี่ไหนไปล่ามันดีกว่าเราละเวลาล่าแล้วถือลูกซองรอเลยมึงมาดิว่าเฮียโคตรไกลว่ะอยู่แถวแคมป์เราเลยนะครับผมไม่รู้ว่ะจะต้องไปแล้วในจุดนี้แต่ว่าเรายังไม่ค่อยเห็นพวกสัตว์เลยท่านนี้ไม่เฮียไกลเกินเสียงหมาข้างหน้าไม่ไกลมากเสียงมารอยตีนเจอว่ะเสียงหมาเฮียทำไมวิ่งไกลกันเฮ้ยทำไมหนาวเฮ้ยอะไรน่ะเมื่อวิญญาณลายกายล่างอะไรน่ะไอ้เหี้ยวิญญาณเลยไปหาดูดิไม่เคยหวั่นอยู่แล้วสกินวอล์กเกอร์น่ากลัวกว่านี้เฮ้ยหมาว่ะอะไรนะเอ้า maximum heal เอ้ยได้140ว่ะเฮ้ยเลือดเพิ่มว่ะได้140อ้าวหาวิญญาณให้พลังว่ะสงสัยใช้มนต์เว้ยเฮ้ยแถวนี้มาอย่างไม่ต้องดังไฟก่อนแล้วตรงนี้รู้สึกว่าไม่ไหวว่าสั่นเกินสั่นมันเป็นสั่นหนาวๆฮะมีเนื้อว่ะวางกับดักอยู่เลยนะอ้าวกับดักหมดมึงเลยครับไอ้ยานะเว้ยเสียวเว้ยเสียวสันหลังโอ้อ้าวลูกกระสุนผมครับ2 นัดเอ้ยอย่าฮอนเอ้ยนั่นมันอะไรนะแคมป์งั้นเหรอเดี๋ยวหาดูนี่ก่อนตัวนี้แป๊บเดี๋ยวเสียงใครวะเสียงอะไรวะไอเหี้ยคนคิงลุกขออนุญาตนี่ครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย ได้เชือกเกราะมาซะงั้นอย่างนี้ก็ดีสิอาจจะการดาเมจในการตบได้นี่ไฟกูเองเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเสียงโอ้โหจะวิ่งมาอย่างนี้ไม่ได้นะเห็นพี่แล้ววิ่งใส่เลยน้องกวางเอ๋ยเฮ้ยเสียงใครมาเอียดแถวนี้วะอย่าห้ามมันมากครับเฮ้ยมาแล้ววะเสียงใครร้องกูคืนก่อนแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยหมี ตายมึงอะจะไปไหนเรียบร้อยไอ้เหี้ยหมีมึงตายซะอะไรเนี่ยแผนที่อะไรโอ้ตัวสกินวอล์กเกอร์ว่ะโอ้มาร์กไว้เดี๋ยวมันเลือดได้น้อยก่อนเดี๋ยวค่อยเป็นล่ามันตอนนี้เลือดยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยต่อเนื้อนะครับโอ้ได้2 ตัวได้2 เนื้อว่ะแจ่มนี่หมาว่ะน้องหมาอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่น้องหมากูดิหว่านี่มันหมาป่าไอ้เหี้ยหรือว่าน้องหมาที่นำเราไปหาตัวสกินวอล์กเกอร์เมื่อกี้โอ้ยนี่หมาป่านี่หว่า what the fuck เลยมีรอยตีนว่ะรอยตีนรอยเท้าอยู่ไหนโอ้โหอยู่ไกลไหมเนี่ยน่าจะไกลนะเฮ้ยไอ้เหี้ยไกลไหมเนี่ยโอ้ตกใจหมดเลยเยอะไม่รู้ว่าไกลไม่ไกลเราไปหาก่อนแล้วกันคือลูกซองไว้ลูกซองก็เหลือ16 นัดพอได้อยู่พอได้ขัดเมื่อกี้เห็นน้องหมาด้วยโอ้โหมีน้องหมาด้วยเกมนี้มันน่าจะไปอยู่กับเราเนาะไอ้เหี้ยจะได้ไม่เหงาอย่างน้อยก็นั่งคุยกับหมาหรอวะมีเพื่อนคุยเฮ้ยเสียงดนตรีว่ะเสียงดนตรีเราโลมจังเลยนะเดี๋ยวเราไปเซฟก่อนดีกว่าแล้วกันเฮ้ยอะไรอย่านะอย่าไอ้นกกูมีลูกซองนะเว้ยอย่าห้าวให้มันมากนะใกล้ถึงที่เซฟแล้วนี่ไงเนี่ยตัดสีไปแล้วขอเซฟหน่อยนะครับโอเคไอ้เหี้ยกูต้องการจะบวกมาเลยตรงหน้านี้เองครับโอ้โหภูเขาเผากระท่อมลงไปนี่ดังแอคแน่นอนไม่จะว่าไปแถวหนองน้ำเรายังไม่ได้สำรวจเลยนี่ว่านั่นสิเอาหายจะได้พี่ทำไมไก่อย่างนี้โอ้ตกไปนี่คงไม่ใช่แค่คางเหลืองจะว่าไปหลายๆที่เราก็ยังไม่ได้สำรวจเลยนะเนี่ยอะไรเนี่ยไอฮิวลงมางูนี่มันที่เก่าเรานี่ว่าใช่ไหมน่าจะใช่อย่าใจเย็นลมไว้ที่เก่าเราแล้วนะครับเพราะเราได้เคยเก็บของมาแล้วเฮ้ยเสียงอะไรวะติดสวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่าไม่น่าจะมีนะไอ้เหี้ยเป็นหลอนๆงัดลูกแป๊บไอ้เหี้ยตัวอะไรนะนกฮูกเหรอข้างคาวน่าจะนกฮูกหรือข้างคาวไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนั้นโอเคเราไปทางอื่นแล้วกันทางนี้ปล่อยกันไปเราวิ่งมาแถวตรงเลนล่างกันดีกว่าเผื่อเจอ
เพื่อเจอของดีไหนดูสิมีอะไรให้สนใจไหมมีอะไรที่ยังไม่ได้สำรวจหรือเปล่าแถวนี้เนี่ยเราต้องขึ้นไปที่สูงสิเนาะมันค่อยจะเห็นของอะไรต่างๆเยอะแยะต้องขึ้นที่สูงก่อนไอ้เหี้ยกิ่งไม้ก็รู้ว่างูกิ่งไม้กับงูยิ่งเหมือนกันอยู่ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้สวยหรูลูกปันตองเราไปตามเขานี่แล้วกันไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้จะมีของอะไรไหมเนี่ยสุสานไผ่ละวันนี้สุสานไผ่ก็ไม่รู้อย่าหอนไม่ดีอย่าหอนไม่ดีนะลูกพ่อเดี๋ยวนำไปยิงถึงที่เลยเนี่ยแคมป์ว่ะแคมป์ใครวะไม่รู้แคมป์ใครเนี่ยโอ้ข้างใต้มีกระสุนด้วยขอบคุณครับกระสุนไรเฟิล6 นัดเสียงอะไรอย่าไม่ได้จะคิดนะอย่านะทางนี้วิ่งตามรถแล้วไปเดี๋ยวเราไปหาสกินวอล์กเกอร์ดีกว่าไหมต้องล่ามันแล้วนะจุดนี้แล้วพวกสมุนมันไปหายเป็นในหมดวะช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นเลยนะไม่ค่อยเห็นโยงเลยไม่ค่อยได้เห็นเลยนะสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมทำไมโดนตีขึ้นวะทำไมโดนตีขึ้นวะโอ้โหพูดไม่ขาดคำพูดไม่ขาดคำมาแล้วเหรอพูดไม่ขาดคำเลยนะพูดไม่ขาดโอ้โหไอ้เหี้ยล็อกลบดิจิตอลโอ้ยงชักลูกตีก่อนโอ้โหให้เวลาตีให้เวลามึงตีแล้วมึงจะไม่ได้ตีเลยโยงไอ้เหี้ยลูกปืนหมดมาเน้นไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยมิดโอ้อะไรเนี่ยโอ้เดี๋ยวเวลาโอ้อะไรนี่เฮ้ยอีกนัดเดียวเท่านั้นหัวแตกไปซะโอ้โหพูดไม่ขาดคำมึงโผล่มาเลยนะมึงอะโอ้โหควรขึ้นเลยเว้ยโอ้แบบเลือดไปคืนขอเลือดคืนหน่อย155ว่ะโอ้โหสกิลว่ะฟาดรีโหลดเอานี่แม่งเลยเฮียรู้สึกว่าจะช้ากระสุนนี่ช้าจิบหายไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยข้างหน้าอะไรเนี่ยเป็นอันนั้นอีกแล้วว่ะตรงข้างหน้าแล้วนี่มันที่เดิมที่เราตั้งแคมป์ไว้นี่ว่า what the fucker แล้วตอนกูเดินมาทำไมกูไม่เห็นลูกน้องกันวะเฮียสาวกสกินวอล์กเกอร์เนี่ยตอนเดินมาเสือกไม่เห็นอะไรวะเนี่ยโอ้โหตอนเดินกลับมาแล้วกลับมาทางเก้าแล้วเสือกเห็นอะไรวะเนี่ยโอ้โหลัดคอไปเรื่อยๆด้วยกันเผื่อเจอของดีตอนโอเคพูดไม่ขาดคำวิ่งมาจะเลิกรู้ว่าทำไมดนตรีมันเล้าโลมจังเลยตัวสกินวอล์กเกอร์นี่มึงไปไหนวะต้องไปหาถึงที่ซะแล้วน้องหมาก็ไม่เห็นซะด้วยสิไม่นั่งคุยเป็นเพื่อนกันเลยเนี่ยเงียบชิบหายเลยว่าตอนนี้เฮ้ยโอ้โชคดีที่ตาดีผมครับชักแม็กแป๊บเราต้องหาบ้านผู้หากระสอบกระสุนด้วยนะเนี่ยจะไปเล่นไปแต่ว่าก็รู้สึกว่ารีโหลดเร็วขึ้นนะครับนี่สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมเนี่ยมี
ไม่ต้องสนใจมันแล้วกันเฮ้ยเราไปตรงที่มันแล้วเราวางกับดักไว้ดีกว่าไหมแจ่มว่ะความคิดดีเว้ยอย่าให้มันวิ่งมาแล้วให้มันเหยียบกับดักเราดีกว่าเฮ้ยมันเพราะมันจะชอบวิ่งมาตรงข้างหน้าเราก็อยู่หลังทำไว้ความคิดที่แจ่มดีว่ะได้เวลาบูแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปทางนู้นแล้วกันนะครับกูจะไปทำลายของมึงซะเพื่อบูชากันเหรอเฮ้ยมีแคมป์ว่ะเดี๋ยวเราไปแคมป์แป๊บบ้านกูใดล่ะนี้มีอะไรให้ไหมครับสวัสดีครับผมกระสุนลูกซองขอบคุณครับอีกรอยตีนว่ะรอยตีนอยู่ไหนวะไม่รู้อ่ะที่รู้ไปทางนี้เนี่ยจริงก็เข้ามาลูกหนูเฮ้ยมาวะมาจริงปะเนี่ยไปหามึงเลยแล้วกันกูจะไปล่ามึงอยู่พอดีหรือจะหายไม่รู้เว้ยหายไปแล้วมาไหมอย่ามาสปรายบัตเตอร์ฟักเกอร์นะเฮ้ยของดีว่ะเฮ้ยแผนที่เนื้อกระเป๋าโอ้โหขอบครับครบเซตว่ะเฮ้ยมีสะพานด้วยแถวนี้ตกไปเนี่ยคงจะไม่ได้แค่ค้างเรียงตรงมั้งต้นไม้เขียวๆนี่ไม่รู้ทำอะไรเนี่ยจึ๊บสวยมึงอย่า มึงอย่าขาดนะเว้ยจะกินวอลเกอร์มันจะข้ามมาได้เปล่าวะน่าลุ้นสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมนะมีโยงอีกตัวหรือเปล่าเอาไหมกูยิงหน่อยสิกูยับสกิลโอ้โหเฮ้ยอะไรของมึงนี่ขอหน่อยแล้วกันสักทีกันหนึ่งลูกซองก็ไม่ค่อยจะมีนะเนี่ยใจเยอะเกินไปไม่ดีนะครับกระสุนลูกซองเนี่ยยิงหายากๆอยู่มีแต่ไรเฟิลนี่ก็ไม่แจ่มเลยนะอยู่ที่ถึงไหนนะใกล้ถึงแล้วเว้ยโอเคไปหามันมีอะไรตกใจหมดต้องมีใบไม้ว่ะคืออะไรวะไม่รู้ว่ะน่าจะเป็นของดีมั้งเพราะมีเสียงวิบวับด้วยกินแล้วเลือดเต็มอะไรประมาณนี้เลย หรือว่าล้างพิษพวกงูตอดได้เดี๋ยวเราต้องลองดูนะครับเดี๋ยวให้มันโดนงูตอดก่อนแล้วกันไปตรงทางนี้วะนี่อะไรเนี่ยไม่มีอะไรโอเคสวัสดีครับใกล้ถึงแล้วตรงหน้านี่เองตัวเสียงอะไรวะอันนี้ไม่ดีว่ะมึงแบบนี้เลยเหรอตรงนี้มันจะเป็นถ้ำนะครับเราไปแถวถ้ำดีกว่าแถวนี้แม่งไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนอ่ะโหดจังเลยกระสุนนี้ไม่ค่อยจะมีอยู่ขึ้นยากจังเนื้อด้วยเล็กน้อยมีคิดมี3 วันเดี๋ยวเราไปในถ้ำดีกว่าระวังกับดักล่อมันให้มันมาเหยียบก็แล้วถึงแล้วตัวนี้มันโล่งไปอะครับงูตกใจหมดเกือบโดนตอดแล้วเกือบแล้วเจ้านี้ทำไมมันเยอะจังวะสวัสดีกูมาถึงแล้วมึงอยู่ไหนมึงอะไรของมึงนี่โอ้โหรีเลย์กระสุนลูกกูไม่ค่อยจะมีซะด้วยกูจะเอาไงดีเนี่ยที่รู้ย่างเนื้อก่อนแล้วกันจุดแม่งวันนี้เลยกูโอ้โหกระจุยกิน
กินเข้าไปเนื้อมีเยอะเฮ้ยเสียงอะไรวะรู้ไหมว่ามันคืออะไรนี่วางบิ่งมาแล้วมึงโยโรนนี่แปะไว้เรียบร้อยกินด้วยรู้ใช่ไหมว่าคืออะไรนี่มาจะมาทางไหนโอ้มาว่ะโอ้โหมาสกายเลยเว้ยมาจะมาทางไหนไอ้เหี้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมันจะมาทางนี้ว่ะอะไรวะเนี่ยมามีไม่ได้เก็บมาทางไหนวะมาทางนี้แน่นอนวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเหยียบกับดักกูในแม่วะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาสิทางไหนซ้ายขวามาคอมอนเบบีขอแค่1 นัดแล้วก็ไรเฟิลอีกนัดหนึ่งก็พอมายังจะมายังเอ้ยกูรอนานแล้วเว้ยแม่งวิ่งช้าอย่างวะยงมาเลยเฮ้ยมาแล้วเว้ยตีเต็มไอ้เหี้ยโอ้โหไม่โดนวะขอกับดักคืนมาอีกไหมไม่มาวะมารอบเดียวหายไอ้เหี้ยกับดักแม่งดักกูอีกสวยอย่างเนื้อแป๊บไอ้เหี้ยเฮ้ยกลับไปทางเดิมวะอ่อนแอจังเลยวะสุดสกินวอล์กเกอร์นี่มันอ่อนแออย่างนี้พอยังละ1 นัดก็ไม่ได้เฮ้ยมีอีกว่ามีก็จัดอีกดีครับก็มาดิมาทางไหนไอ้เหี้ยหมีอันนี้หมีโอ้ทั้งมีทั้งหมาสกินวอล์กเกอร์มาไหมมึงอะของมึงอะต้องเจอกับลูกซองมึงจะมาทางไหนเฮ้ยมาวะทางนี้แน่นอนไหนมายังมาไหมมายังมึงจะมาทางไหนตรงทางนี้แน่นอนเฮ้ยเขาอะซ้ายขวาหน้าหลังเฮ้ยกูเรียกมานะเว้ยไม่มาไม่ได้นะขี้ขาดเกินไอ้เหี้ยทางไหนวะเต็มขออีกนัดหนึ่งโอ้เหี้ยไม่ได้วะอย่างละนัดพอเฮียยิงกูงูอีกงูอะไรมึงเนี่ยหัวแตกไปโอ้อะไรวะได้ตัวละนัดเองอะโอ้โหอะไรเนี่ยไอหมากูกัดกูแล้ววิ่งหนีเฉยไอ้เหี้ยโอ้นี้ก็มึงก็มาแรงเกินไอ้ติดขาไม่ตายวะเฮ้ยนี่มันโบสถ์นี่ว่าสถานที่ใหม่เว้ยสถานที่ใหม่ว่ะอ้าวขอนะครับมีใครอยู่ไหมอะไรวะเฮ้ยอะไรมึงเนี่ยเฮียตกใจหมดเฮ้ยต้องดังไฟแล้วหนาวแป๊บเฮียอะไรโอ้โหหมูไม่อีกไอ้เฮียรันทดจังชีวิตกูเนี่ยมึงจะโดนเฮียอะไรตั้งหนาเนี่ยขอคืนโอ้
อ ให้กูพักหายใจบ้างกูจะโดนทั้งอะไรไม่รู้พลังงานเป็นมีทั้งโรคพลังงานอะไรเยอะแยะใจเย็นๆดิเฮ้ยโอ้โหให้กูพักบ้างใจเย็นโอ้โหให้กูหายใจไฟหอนอีกสวยขอเดี๋ยวไปว่ากันมีอะไรไหมไม่มีวะไม่มีกระสุนอะไรให้เลยได้ไงนี่ what the fucker ไม่มีกระสุนเลยหรอครับโอ้ไปแล้วกูหาเซฟก่อนหาตัวทีมแป๊บโดนทุกอย่างบนโลกใบนี้จริงๆเลยเนี่ยทั้งหมูทั้งมีทั้งหมาเฮ้ยเสียงหมาว่ะเสียงหมาอยู่ทางนี้ยังไงสวัสดีหมาน้อยไปไหนตัวสกินบล็อกเกอร์แน่นอนมึงมาพร้อมจะบวกวิ่งผ่านนี้กูไปได้ด้วยจะไปไหนมันจะวิ่งหาสกินบล็อกเกอร์นะครับผมวิ่งตามตูนไปเลยขออีกสักนัดเลยดิจะครึ่งหลอดอยู่แล้วมันอะจะตายแล้วเฮ้ยทำไมมันอยู่ไกลยังเลยวะไกลเกินไปเปล่าน้องหมาเฮ้ยโทรเทียมกูนี่หว่าเฮ้ยน้องหมารอกูด้วยไปข้างหน้าเองโอ้โหแล้วทำไมมาร์กไม่ขึ้นล่ะเอาน้องหมากูเสียแล้วปะเนี่ยโอ้โหไปนู้นไอ้เหี้ยโคตรไกลน้องหมามึงรอกูด้วยกูขึ้นไม่ได้น้องหมาเฮ้ยมึงรอกูด้วยดิโอ้โหไอ้เหี้ยจะลังไวๆโอ้สเตมิน่าหมดโอ้น้องหมากูหายเลยหลอกฉันทิ้งไว้กลางทางทิ้งฉันไว้กลางทางแล้วเธอก็หายไปอะไรของมันวะโปรดทิ้งฉันไว้ตรงนี้สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับผมกูไปหาโทรทีมกูก็ได้ว่าเซฟก่อนโอ้หมาวิ่งเร็วเกินกูวิ่งตามไม่ทันแล้วอยู่ไกลต่างหากมาเซฟก่อนแล้วกันโอเคเซฟเรียบร้อยเซฟอยู่กลางป่าแล้วกูก็โอเคนะครับผมก็สำหรับเกมสกินวอล์กเกอร์นะครับก็จบไว้เพียงเท่านี้กันดีกว่านะครับเดี๋ยวพัฒนานี้เรามาล่ามันต่อนะครับเพราะว่าเหนื่อยเลยครับผมวันนี้โอ้เจออะไรไม่รู้ทั้งรันทดชีวิตจริงๆทั้งหมูทั้งมีทั้งกวางโอ้โหเยอะแยะเลยเนี่ยก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวอีพีหน้าเรามาล่าสกินวอล์กเกอร์ให้อย่างน้อยให้มันเหลือเลือดสักเล็กน้อยนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในอีพีหน้านะครับผม